ทอดงานศิลป์ผ่านรูปแบบละครเวทีในรายวิชาเจน241ความงดงามแห่งชีวิตเป็นเครื่องมือหนึ่งของการสร้างการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21ที่ไม่เพียงช่วยปลุกเร้าแรงบันดาลใจแต่ยังส่องสะท้อนให้ผู้เรียนได้รับคุณค่าและสัมผัสความงดงามในมิติต่างๆของชีวิตผ่านสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนต่างภาควิชาที่จะมาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวและลงมือสร้างสรรค์งานศิลปะในพื้นที่ห้องเรียนที่เปรียบเสมือนโรงละครขนาดย่อมซึ่งแบ่งเป็นห้องเรียนใหญ่และห้องเรียนย่อยโดยผู้เรียนจะได้รับการบ่มเพาะความรู้ในการทำละครเวทีจากห้องเรียนใหญ่และเมื่อไปถึงห้องเรียนย่อยจะมีอาจารย์ประจำกลุ่มทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้หรือ Facilitator ช่วยเคี่ยวกรรมนักศึกษาให้ได้ฝึกฝนทดลองผ่านประสบการณ์ซึ่งจำลองชีวิตในโลกการทำงานจริงซึ่งจะเปลี่ยนแปลงทั้งความคิดความเชื่อความรู้สึกและพาให้ผู้เรียนเปลี่ยนผ่านไปสู่การเรียนรู้ภายในตนเองแนะนำตัวครับก็ชื่อไกรศิลา กานนท์ครับชื่อเด็กๆเรียกอาจารย์โอครับก็มาสอนวิชานี้ช่วยอาจารย์ป๊อปนะครับเป็นผู้ช่วยอาจารย์อีกทีหนึ่งเนาะจะดูแลในส่วนของแอคทิวิตี้ครับว่ากิจกรรมเพราะเวลาการเรียนการสอนในห้องใหญ่เนี่ยถ้าเราเลคเชอร์อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นทำให้เด็กรู้สึกว่าเขาง่วงนะฮะก็เลยต้องมีการสลับการทำแอคทิวิตี้บ้างซึ่งในการทำกิจกรรมเหล่านี้มันก็ต้องเป็นสิ่งที่นำเข้าสู่บทเรียนรวมถึงว่าให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาที่อาจารย์หรือผู้สอนหลักเนี่ยเขาต้องการจะสื่อสารกับเด็กอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องมีหน้าที่ก็คือดีไซน์เรื่องของกิจกรรมอะไรพวกนี้ให้มันสอดคล้องกันนั่นก็จะเป็นหน้าที่ในส่วนนี้ครับเมนติมิเตอร์ไอตัวนี้ที่เราเอามาใช้เนี่ยก็คือมันเป็นเว็บไซต์ที่สามารถให้ผู้เรียนเขามีส่วนร่วมใช้โทรศัพท์มือถือในการที่จะอินเตอร์แอคทีฟกับผู้สอนได้เริ่มเดิมทีเนี่ยโดยไอเดียเนี่ยเราสังเกตเห็นแล้วว่านักศึกษาเราเนี่ยเขาจะใช้โทรศัพท์มือถือตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นก่อนเรียนหรือระหว่างเรียนแต่สิ่งที่เราสังเกตคือเราคงจะไม่ห้ามเขาใช้แต่จะทำยังไงให้โทรศัพท์ที่เขาใช้อยู่เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนงั้นก็เลยกลายเป็นว่าพอเรามีเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยเราก็จะพยายามป้อนคำถามและทำให้เขาเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยแทนที่จะเอาไปใช้เล่นเรื่อง Facebook หรือ LINE เงี้ยกลายเป็นการหันเหความสนใจของแอปพลิเคชันมาเป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องการให้เขาสื่อสารกับเราแทนก็คือจะไม่ห้ามเอามันมาเป็นพวกเดียวกับเรานะครับนี่คือไอเดียแล้วก็เราจะใช้อยู่สลับกันนะครับระหว่างเลคเชอร์เงี้ยว่าวันนี้สมมุติเพื่อนแสดงละครไปหรือออกมาทำกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเด็กก็จะใช้พวกเนี้ยซึ่งพอเราลองใช้ไป 4-5 สัปดาห์เราเห็นว่าเขาใช้พวกนี้ได้ถนัดมากเลยก็คือเป็นยุคของเขาจริงๆในเรื่องของการที่จะใช้อุปกรณ์เหล่านี้เคยเอาไปใช้กับคนที่อายุเยอะกว่านี้เหมือนกันแต่ว่ากว่าจะเข้าเมนูกว่าจะใช้งานเนี่ยอันนี้เทคไทม์แต่พอมาใช้กับนักศึกษาเนี่ยเขาสามารถเข้าหาสิ่งเหล่านี้เรียนรู้กับมันได้เร็วมากเราเลยว่านี่ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่เราจะหันเหความสนใจของเขาจากแอปพลิเคชันที่เป็นเรื่อง Facebook หรือ LINE เนี่ยกลายมาเป็นเข้ามาสู่ในเรื่องของบทเรียนที่เรากำลังสอนโดยใช้ไอเมนติมิเตอร์ตัวนี้ก็อยู่ในช่วงของการทดลองใช้ครับคำถามที่เราตั้งอยู่บนไอเมนติมิเตอร์สำหรับวันนี้ที่เราจะถามว่าเด็กชอบฟังเพลงแนวไหนเนี่ยคือแนวดนตรีเราคิดว่าแนวดนตรีเนี่ยมันสามารถบอกคาแรคเตอร์ของแต่ละคนได้เช่นบางคนที่ชอบฟังแนวร็อกอะไรเงี้ยเขาคงชอบความสนุกสนานอะไรที่มันกระฉับกระเฉงอะไรเงี้ยหรือบางคนที่ชอบแนวลูกทุ่งอย่างเงี้ยก็จะเห็นบริบทอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแวดล้อมกับเขาอะไรเงี้ยฮะสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือว่าในบรรดานักศึกษาที่นั่งเรียนอยู่กับเราเนี่ย600 คนเนี่ยสไตล์แบบไหนที่เขาชอบฟังนะครับแนวทางของเพลงเนี่ยจะบอกถึงคาแรคเตอร์คนได้ว่าชอบเพลงสนุกสนานชอบเพลงแบบชิลๆอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเขาจะมีไลฟ์สไตล์ของเขาอีกแบบหนึ่งงั้นสิ่งหนึ่งที่เราก็จะใช้เมนติมิเตอร์เนี่ยเป็นเหมือนการสำรวจคร่าวๆว่าเด็กในห้องเราเนี่ยฟังแบบแนวไหนเพื่อต่อไปเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เราจะเอาไปใช้ในเรื่องของดีไซน์คลาสอย่างอื่นได้หรือการเอาไปยกตัวอย่างอะไรพวกนี้อย่างที่แบบบางทีเนี่ยบางแนวเพลงเราก็ไม่รู้จักมาเป็นชื่อเกาหลีก็มีอะไรเงี้ยแสดงว่าเทรนด์ตอนนี้เด็กฟังแนวนี้กันเยอะงั้นเวลาที่เรายกตัวอย่างเนี้ยถ้าฟังเพลงเกาหลีมันอยู่ในซีรีส์ไหนอะไรเงี้ยเอามาปุ๊บมาเป็นสื่อเปิดปุ๊บเด็กเขาจะให้ความสนใจมากเลย
ถ้าเราไปเอาสิ่งที่เรารู้จักอย่างเงี้ยสมมติผมไปเอาโมซาร์ทบีโธเฟนมารู้ว่ามันดีนะจะเอามาปุ๊บแล้วเด็กก็จะแบบคืออะไรโอ้ต้องอธิบายกันอีกเยอะมากอะไรเงี้ยงั้นพยายามเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาเอามายกตัวอย่างแต่ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กชอบไงก็ไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวบอกตัวหนึ่งนะครับว่าพอเราสำรวจคร่าวๆอย่างนี้นี่เองแล้วเราก็หาตัวอย่างที่สอดคล้องกับเขามานำเสนอไอเดียก็จะประมาณนี้จริงแค่คำว่าซาวมันสามารถเรียนกันเป็นหลักสูตรหนึ่งเลยกับเวลาที่เรามีอยู่ประมาณสักชั่วโมงนิดๆเนี่ยเราจะต้องการสื่ออะไรกับนักศึกษาแน่นอนว่าเราก็จะสโคปเรื่องซาวว่ามันมาสู่ในเรื่องของการทำละครได้ยังไงแต่สิ่งสำคัญคือตอนนี้เราอยากรู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานติดตัวมายังไงบ้างแน่นอนอาจจะต้องปูพื้นฐานสามารถเข้าใจได้ง่ายอย่างเช่นเรื่องของดนตรีมันไปส่งผลต่อเรื่องความรู้สึกของมนุษย์ได้ยังไงจริงๆมันเป็นเรื่องคอมมอนเซนส์มากๆครับว่าบางทีเราฟังเพลงแบบนี้เราจะรู้สึกแบบนี้หรือบางทีเราอยู่เฉยๆเลยนะแต่แค่มีดนตรีเท่านั้นแหละเรามีอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นในหัวเราทันทีซึ่งเรื่องของดนตรีเหล่านี้เราเชื่อว่ามันมีอิทธิพลต่ออารมณ์และความรู้สึกแน่นอนงั้นสิ่งที่เราจะเอามานำเสนอกับนักศึกษาคือว่าลองเปิดเพลงแบบนี้ให้ฟังแล้วเขารู้สึกยังไงลองสะท้อนดูซิโดยไม่ให้พูดด้วยซ้ำนะงั้นกิจกรรมหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือเรื่องของการระบายสีอันนี้จะเอ็กซ์เพรสถึงอารมณ์ของเขาออกมาเราบอกว่าให้เด็กลองฟังอันนี้เป็นงานที่ไม่ต้องหลอกเพื่อนด้วยรู้สึกยังไงก็ระบายให้มันเป็นสีออกมาแต่สิ่งที่เราจะดูว่าเขาได้ฟังจริงๆไหมถ้าเด็กไม่ฟังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการวาดมันไม่ใช่การระบายสีหรือเขาเล่นกับพื้นที่เดิมซ้ำๆหมายถึงว่าเขาจะมีการแมเนจกระดาษนะเพื่อที่จะเพลงต่อไปเขาจะทำอยู่บล็อกนี้เท่านั้นอันนี้ถ้าเกิดทำแมเนจก็แสดงว่าไม่ได้ฟังอีกงั้นถ้าฟังจริงลายเส้นมันจะอิสระมากหรือถ้าเพลงไหนที่มันเร็วๆอย่างเงี้ยเราจะดูน้ำหนักกดของแท่งสีเนี่ยบางทีมันจะกดลงไปลึกมากเลยสีบางทีจับกันเป็นก้อนบางคนระบายจนกระดาษขาดเลยงั้นแสดงว่าอารมณ์เขาแบบพุ่งถึงขีดสุดจริงๆในการที่ฟังเพลงพวกเนี้ยอะไรเนี้ยนั่นคือสิ่งที่เราสังเกตได้จากการแสดงออกจากผลงานตรงนี้โดยที่เขาไม่ต้องอธิบายว่าเขาฟังเพลงแล้วเขารู้สึกยังไงสีโทนร้อนก็จะบอกถึงอารมณ์อีกแบบหนึ่งสีโทนเย็นสีพาสเทลที่เด็กเลือกก็จะบอกถึงอารมณ์ของเขาตอนนั้นเหมือนกันอันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ให้เด็กได้ทดลองทำแล้วเราก็สังเกตจากผลงานเขาว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆแน่นอนมีคนเบื่อก็มีลายเส้นของการเบื่อมันก็จะมาเป็นแพทเทิร์นวนๆซ้ำๆหรือสังเกตจากท่าทางที่เขาแสดงออกบางทีเพลงหยุดไปแล้วมือก็ยังไปต่ออะไรเงี้ยเหมือนทำไปแต่ไม่ได้ฟังจริงใจเขาก็เหม่อลอยกับเรื่องอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันสังเกตได้หมดเลยก็เลยลองเอากิจกรรมนี้มาให้เขาลองเล่นดูอะไรเงี้ยเพลงแรกดนตรีจะเป็นแนวโฟล์คพื้นบ้านอะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวเหมือนเด็กๆอะครับนั่นหมายถึงว่าจริงๆคำว่าดนตรีเนี่ยดนตรีเด็กๆพวกนี้มันแพทเทิร์นมันเรียบง่ายอยากให้เขาลองฟังแล้วก็เพลงแรกเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากแค่ให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้นเคยกับการระบายสีก่อนให้เขารู้สึกสนุกไปกับเสียงเพลงแล้วก็กระดาษที่อยู่ตรงหน้าเขาก่อนงั้นนั่นคือเป้าประสงค์ของเพลงแรกแต่เพลงที่2เนี่ยมันด้วยตัวเนื้อเพลงเนี่ยมันจะเป็นแพทเทิร์นซ้ำๆอันนี้ต้องการให้เกิดความเบื่อเพราะเด็กเบื่อลายเส้นจะออกมาฟ้องว่าเบื่อก็คือมันจะวนซ้ำๆเป็นแพทเทิร์นอะไรเงี้ยมันจะไม่เคลื่อนไหวโดยอิสระเพราะดนตรีมันจังหวะมันเหมือนเดิมมากๆแล้วซ้ำไปซ้ำมาเด็กจะเบื่อสังเกตได้จากเสียงพอปุ๊บยังไม่จบท่อนแล้วมันเริ่มใหม่เนี่ยเด็กจะเริ่มโห่ละฮู้เลยอะเหมือนว่าเมื่อไหร่จะจบอะไรเงี้ยอันนี้เราก็จะได้ยินเสียงพวกเนี้ยเราก็จะรู้ละเขาอยู่ในอารมณ์เบื่อจริงๆนะเมื่อไหร่เพลงจะจบอะไรเงี้ยแต่เพลงที่3เนี่ยต้องการแสดงให้เขาแสดงออกเพราะว่าดนตรีเพลงที่3ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็มีไดนามิกที่เยอะมากวิธีสังเกตก็คือว่าหน้ากระดาษเนี่ยพื้นที่สีขาวมันจะน้อยลงมากเลยเพราะถ้าเขาแบบลงมือถึงขัดถูบางคนโยกหัวสังเกตได้มีท่อนหนึ่งที่มันจบพอเริ่มใหม่ปุ๊บเสียงกระดาษไปตามเสียงกับสีไวโอลินอะจึกอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาอินไปกับเสียงนั้นจริงๆเนี่ยแล้วเขาก็แสดงออกบนกระดาษออกมาอะไรเงี้ยเราก็แสดงว่าเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะไม่ต้องแรปอัพอะไรมากว่าดนตรีมันมีอิทธิพลกับอารมณ์เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือเขาแสดงออกให้เห็นละว่าเขารู้สึกไปกับเสียงเพลงตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยงั้น3เพลงก็คอนเซปต์ที่เราวางไว้ประมาณนี้แล้วเราก็ดูมันก็โอเคอะไรเงี้ย
ตัวคลิปแรกเนี่ยเป็นหนึ่งในเป็นฉากหนึ่งในซีรีส์เกาหลีเนาะซึ่งอย่างที่เรารู้ว่าพอเด็กเขาฟังเพลงอะไรเงี้ยมันสามารถหาตัวอย่างที่ใกล้ตัวเขาได้เช่นเรารู้ว่าเขาชอบแนวนี้เกาหลีเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ธีมเกาหลีเวลาจะพูดอะไรโรแมนติกเราก็จะพูดถึงธีมเกาหลีอะไรเงี้ยก็เอามาฉากหนึ่งแต่เพื่อให้เขาสังเกตถึงเสียงที่เกิดขึ้นในแต่ละฉากอันนี้ยกตัวอย่างแบบไม่อธิบายเขาก็เข้าใจละว่าปุ๊บพระเอกเดินมาฉากมุ้งมิ้งอะไรเงี้ยดนตรีมันจะเป็นยังไงแล้วพอถึงช่วงที่มันสำคัญมันต้องมีจุดที่ต้องเงียบนะเพื่อเน้นเรื่องไดอะล็อกคำพูดแม้คำพูดเด็กบางคนไม่เข้าใจแต่เขาก็ไม่เข้าใจในภาษานะแต่ว่าโดยภาพกับเสียงที่มันแสดงมาทำให้เขาเข้าใจเรื่องราวอันนี้ก็จะให้ represent ถึงว่าถ้าจะโรแมนติกแบบไม่ต้องเอาดนตรีแซกโซโฟนเซ็กซี่มาอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราดูละครไทยมันจะเป็นแบบมาถึงเสียงแซกโซโฟนมาแล้วอะไรเงี้ยเซ็กซี่แน่นอนอะไรเงี้ยแต่บางทีเราไปดูของคนอื่นที่มันเป็นตัวอย่างที่ดีเราจะเห็นว่ามันเป็นดนตรีอื่นก็ได้เป็นธีมซองที่ขึ้นมาปุ๊บแล้วเขามีวิธีคิดว่าขายเพลงนี้ได้อีกนะอะไรเงี้ยก็ให้เด็กสังเกตจากตรงนั้นส่วนคลิปที่2เนี่ยจะเป็นแนวน่ากลัวเราจะเห็นว่าเขาเรียกแนวผีผางนะหนังผีส่วนใหญ่แนวผีผางเนี่ยก็คือเน้นตกใจถามว่าถ้าแนวเนี้ยไม่มีเสียงเนี่ยไม่มีความผางขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่น่ากลัวแล้วงั้นแสดงว่าซาวด์มันมีอิทธิพลอย่างมากเลยกับหนังประเภทเนี้ยหรือละครแบบเนี้ยงั้นถ้าใครคิดจะทำละครที่เป็นแนวสยองขวัญเนี่ยโอ้ฝ่ายซาวด์เนี่ยต้องทำการบ้านเยอะมากส่วนคลิปที่3เป็นคลิปที่เป็นแนวคอมเมดี้นะตลกอะไรเงี้ยก็จะให้ดูจังหวะว่าซาวด์เอฟเฟกต์หรือเสียงที่แสดงความเป็นคาแรคเตอร์ของตัวละครนั้นๆเนี่ยมันถูกดีไซน์มานะเราก็ชี้ให้เขาดูอะไรเงี้ยครับสังเกตว่า3คลิปเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดซึ่งบางทีเราไม่ต้องอธิบายเยอะแต่การยกตัวอย่างเหล่านี้ทำให้เขาเก็ตได้ไวนะครับเด็กส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะเก็ตเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะเขาเสพสื่อพวกนี้เยอะมากในแต่ละวันเนี่ยเราแค่ยกตัวอย่างแล้วก็ชี้ให้ดูนั่นก็เป็นการสอนละนอนครับให้นอนเลยเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยข้าวเช้าเด็กจะชอบเม้นมาทางเมนติมิเตอร์เรานี่แหละง่วงนอนจังเลยอาจารย์อะไรเงี้ยแต่บางทีถ้าเราเลคเชอร์นานๆก็จะแบบชวนง่วงมากอะไรเงี้ยด้วยแสงด้วยอุณหภูมิด้วยอะไรในห้องเนี่ยอยากนอนใช่ไหมคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองให้นอนถ้าให้นอนแล้วยังตื่นอยู่เนี่ยมีปัญหาแน่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังมันก็มีคอนเซปต์ไว้ว่าก่อนที่เขาจะทำควิสเนี่ยอยากให้เขาแบบมีสมาธิก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้ควิสของเราเป็นเรื่องของการที่ต้องใช้หูนะครับให้ฟังแล้วก็ให้เขาจินตนาการตามอะไรพวกเนี้ยงั้นแน่นอนเรื่องสมาธิต้องมาก่อนกิจกรรมให้นอนเนี่ยเบื้องหลังมันก็คือว่า1ให้เขาฟังเสียงเหล่านั้นและให้จิตใจเขาผ่อนคลายจากการสังเกตนะเคยทำมา2เซกเนี่ยพอเสร็จกิจกรรมนี้ปุ๊บเปิดไฟปั๊บทุกคนจะอยู่ในภาวะแบบอยู่ในภวังค์แบบพร้อมแบบสะกดจิตได้เลยอะแจกกระดาษปุ๊บไม่มีแบบจุกจิกอะไรเงี้ยปุ๊บทุกคนนิ่งรอรับกระดาษเซ็นชื่อเรียบร้อยขึ้นมาแบบเราเห็นว่าเฮ้ยมันเกิดภาวะอยู่ในภวังค์ได้ด้วยอะไรเงี้ยจากการฟังเสียงที่เราให้ฟังเสียงที่อยู่ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ฟังเสียงนั้นแล้วก็ follow ตามสิ่งที่เขาพูดไปเรื่อยๆอย่างเช่นให้เราหลับตาผ่อนคลายหัวไหล่นะครับแล้วก็นึกว่าเราอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่มันผ่อนคลายมากๆสบายมากๆอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาตัดเรื่องที่อยู่ภายนอกออกภายนอกห้องของเขาเนี่ยบางทีมันอาจจะคิดเรื่องการบ้านเที่ยงนี้จะกินอะไรหรืออะไรพวกเนี้ยลองตัดเรื่องพวกนั้นออกไปปุ๊บแล้ว follow ไปตามเสียงนั้นพอเราทดลองปุ๊บก็เห็นว่าเด็กเหมือนอยู่ในภวังค์นะเขาไม่ได้หลับหรอกแต่เขารู้สึกว่าเขานิ่งขึ้นเราก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับพวกเด็กส่วนใหญ่ก็จะทำในห้องเล็กๆคน10คนอย่างเงี้ยอันนี้เราลองทำ400คนพอเปิดไฟปุ๊บเราก็เห็นว่าเด็กนิ่งขึ้นนะไม่มีจุกจิกจอแจทั้งที่แบบเสกเนี้ยเป็น energy ที่เยอะมากอะไรเงี้ยแจกกระดาษเซ็นชื่อเงียบสงบทุกอย่างโฟลว์อะไรเงี้ยเราคิดว่าก็เป็นการทดลองอีกแบบนึงเรารู้สึกว่ามันได้ผลเหมือนกันแต่ว่ามันต้องมีการบิวด้วยนะนิดนึง
พอดีเราได้เสียงประธานหลายวิชาบิวทุ้มนุ่มค่อยๆแบบเข้าสู่เนื้อหาอะไรเงี้ยปิดไฟห่มผ้าอะไรเงี้ยนอนอะไรเงี้ยโอเคแต่ผมเชื่อว่าเด็กไม่ได้หลับหรอกแต่เขาฟังฟอลโล่เสร็จแล้ว10 นาทีนั้นทำให้เขานิ่งขึ้นเยอะเลยซึ่งมันดีนะว่าทำให้เขาสู่โหมดแห่งการเตรียมพร้อมในเรื่องของการทำควิสต่อไปอะไรเงี้ยคือวัดเขาได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็วัดยากนะแต่ถ้าถามว่าเขา follow ตามในสิ่งที่เราสอนไปไหมเขาทำตามทุกสเต็ปอย่างน้อยแมสเสจที่เราจะส่งไปในวันนี้คือว่าอิทธิพลของดนตรีเนี่ยมันส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์โดยที่มันเข้าไปในทางหูไปแปรผลในสมองอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเชื่อมโยงกับในสัปดาห์ก่อนๆที่เราพยายามพูดถึงเรื่องพวกนี้ว่าจริงๆมันไม่ใช่ศาสตร์ลี้ลับมันอธิบายได้ในเรื่องของทางด้านนิวโรไซน์อะไรพวกเนี้ยวิธีจะทำให้คลื่นสมองเราที่มันถี่มากๆเนี่ยคำว่าถี่มากๆหมายถึงเรามีเรื่องที่ต้องคิดมากมายในหัวแต่ทำไงให้ความถี่นั้นมันช้าลงเราใช้เสียงเพลงเข้ามาช่วยนั้นในคาบเรามีทั้งกระตุ้นให้มันพีคขึ้นให้มันถี่ช้าลงอะไรเงี้ยเราดีไซน์ในคลาสเราแบบนี้แล้วเราก็ลองทำถามว่าเขา follow ตามเราสิ่งที่เราวางไว้ด้วยกลับไปเด็กจะเห็นคุณค่าของเสียงไหมอันนี้ตอบไม่ได้ต้องดูตอนละครว่างานที่เขาสร้างออกมาเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราได้แนะนำเขาไปไหมถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเราก็จะสามารถบอกเลยว่ามันมีส่วนนั้นในเรื่องคลาสที่เราสอนเรื่องพวกนี้แล้วก็เอาไปใช้จริงๆงั้นต้องรอดูต่อไปในคลาสที่เด็กแสดงละครอะไร